หลวงพี่จะพาไปดูอึ่งอ่างที่บอยได้อึ่งอ่างมาให้ยายนะใช่หรอโอ้เป็นอย่างเราแบบตึ้งนั่งก็ได้ไม่ใช่เราหันแม่เอาผิดน้องหายใจหลายปู่อยู่ด้วยหันตอนมือเจ้าสูกินเน่าดับแนวสูแล้วใช่หรอแม่กินแม่มันก็เก็บออกถิ่นทั้งนอกคุณมันยังมาโค้งกันเอ้าคือว่าไม่ป่าน้ำอยู่ใส่ป่ามันมาที่ปากคอน้ำเด้อแบบสันมันหลุดออกแล้วบอกเอ้าพี่เด้นะลูกเนาะที่บ่อยว่ามีปากคอน้ำตรงนี้อันนี้ถุงปุ๋ยน้ำอึ่งนั่นมีปากคอน้ำเด้อแบบสันแม่นคือเป็นถุงขาดมันออกบอกนี่เหรอบอกแม่ละแม่ก็เลยคืดพ่อก็เลยสิมาเบิ้งนี่คือที่ได้ตนละอึ้งหน่อยเผาก็มาหน่อยลงเผาก็คือตัวใหญ่มันไม่จับโตมันจับไปไว้ไข่ป่าฮะมันไม่ได้ออก